อันนี้เป็นการมาเบิ่งของในห้างจ้าให้เบิ่งมีสินค้าหลากหลายอย่างเลยจ้าอันนี้บิ๊กซีจ้าที่จิ๊บมานี่จะเป็นบิ๊กซีเลยจ้าให้เบิ่งของที่แบบว่าลดราคาหลายจ้าก็เลยให้เห็นสินค้าเนาะของเพิ่นลดดีก็เลยมาช็อปแล้วก็มาซื้อน้ำตาลนำแต่ของใช้ส่วนมากเราบอกว่าได้ซื้อเราจะซื้อแต่ผ้าอนามัยของใช้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำยาปรับผ้านมพวกแฟบสบู่ยาสีฟันเป็นบางครั้งเลยจ้ะเพราะว่าจิ๊บซื้อห่อใหญ่เนาะจะตุนไว้เลย